สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนนี่เราก็มาโอ้เรียบร้อยเลยเนาะเนี่ยเอี้ยนพี่น้องเลยมากับบาเพชรคือเก่ามาหาอยู่หากินเนาะนี่กินละเบิ่งนี่งูนี่เลิกงูนี่ฮะไปเบิ่งเลยพี่น้องใส่แต่ห้องเดียวตัวนี้กินเรียบร้อยแล้วพี่น้องดึงเนาะจะได้มันระเบิดตัวนี้งูเลิกจะได้โอ้ตัวหูมีพีกมีนี่จะมีพี่น้องส่งที่มีพี่น้องเอ้ยรถดึงมันก่อนบอกเฟดเป็นจกพี่น้องลุ้นของไม้เสียวจังละของรถสุดห้อยใส่เบ็ดสองด่างคือซ้ำตัวใหญ่อยู่จักหูมันใหญ่เผ็ดจกบุกก็หลุดละบุดอกเบ็ดลูดเลยตัวใหญ่ได้ยังไงเบ็ดฮักบ่ลูดงูลงแขนได้ช้ดูปั๊บยันซ้ำไปจักตัวทวิตเนาะบัวตัวใหญ่เติบได้กี่เนาะเห็ดวับมือหน้าพี่น้องเลยเบ็ดลูดเอาไปหัวงานนู่นก็ได้อยู่สิสามตัวโอ้ตื่นนี่คุยน้อยตายตัวนั้นเก็บสักศพเอ้ยคุณได้ข่างเลยจบไม่ใช่บ่เถอะใช่ยักษ์ดังขึ้นไปคือบอกนะว่าดังนั้นคือลูดว่ะจุกโลนจำที่ช่างกินกระปุกเองนี่ทำเห็ดได้ด่างนี้นุมาเอาด่างนี้เอาแล้วเอาแล้ว
เอาจนได้ หูใหญ่อยู่บ่โอ้สิได้เอียนตัวนั้นเนาะเบ็ดมันลุยนะ จำตัวนี้เลย บ่แต่ก็ใหญ่กว่า ตัวนั้นจะยังเก็บผักเอาไปเก็บ นู่นกินกับเพียกินปลาแก้วบกเกาะหัวทุบดยามใส่กระแทกแบบอย่าง จะได้เก็บตัวย่ายุ่งเอ็นร้านดึงมันขึ้นข้างนี้ เบิ่งหูมันก็หู ดึงมันหมดจะขึ้น เพียงเกือบโอ้ยอย่างเงี้ยเกือบเราโอ้บ่ได้เอียนหันเนาะเมื่อกับพี่น้องบ้านนี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับบ่เพชรเป็นมาสู้แล้วมาเลยมีวนใส่มันหกพดเนาะเอ้ยเค็มห่วยนี่หกตัวไม่ง่ายบ่เพชรเป็นไปเก็บผักบรรยากาศดีหลายแถวนี่พอได้ต้มซัวอยู่พี่น้องไปเมื่อก่อนบัดเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดตามประมุขเด้อพี่น้องเด้อ